รถไฟฟ้าสายเมืองทองธานีได้ที่สถานีนี้กรุณาจงใจแจ้งขณะขับโดยสารเพื่อขึ้นสู่ทางพระรามสามขอบคุณค่ะ Next station เมืองทองธานี Is it the next station with เมืองทองธานี now? Please go down to concourse level to get on platform 3. Thank you. เมืองทองธานีเมืองทองธานีผู้โดยสารโปรดทราบขณะก้าวเข้าออกจากขบวนรถโปรดระมัดระวังช่องว่างระหว่างที่ชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะเมืองทองธานี Attention Please mind the gap between train and platformสถานีต่อไปศรีรัตน์ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station ศรีรัตน์ Doors will open on the right hand side of the trainศรีรัตน์ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train